การวิเคราะห์แรงผลักดัน 5 ประการของอุตสาหกรรม Fight Force ก็ตัว Fight Force Analysis นี้เรามีขึ้นมาเพื่อใช้เป็นการวิเคราะห์ปัจจัยรอบด้านในธุรกิจของเรานะคะในวันนี้ธุรกิจของเราเนี่ยนอกจากตัวเราแล้วเนี่ยเรายังมีสภาวะแวดล้อมภายนอกนะคะที่เราจะต้องนำมาวิเคราะห์เพิ่มในการกำหนดกลยุทธ์ในแต่ละครั้งนะคะปัจจัย 5 ประการนี้จะมีผลทั้งในแรงผลักก็คือเอื้ออำนวยต่อธุรกิจเราและในแรงฉุดก็คือทำให้เราอาจจะสั่นสะเทือนได้เนาะถ้าเราสามารถวิเคราะห์ได้ครบทั้ง 5 องค์ประกอบตัวนี้จะทำให้เราสามารถออกแบบกลยุทธ์ได้ครอบคลุมมากขึ้นนะคะหรือเขาเรียกว่ามีความระมัดระวังปลอดภัยมากขึ้นในการดำเนินธุรกิจเรามาดูกันค่ะว่าปัจจัย 5 ตัวนี้มีอะไรบ้างคู่แข่งในธุรกิจนะคะในวันนี้สินค้าหรือบริการของเราใครเป็นคู่แข่งเราเป็นใครนะคะทั้งคู่แข่งทางตรงและคู่แข่งทางอ้อมเราลองดูซิว่าคู่แข่งในธุรกิจเราเนี่ยมีผลอะไรกับธุรกิจเราบ้างเช่นยกตัวอย่างเป็นอย่างอื่นแทนแล้วกันนะคะอย่างเช่นโค้กคู่แข่งก็คือเป๊ปซี่ทุกครั้งที่เป๊ปซี่มีกลยุทธ์ใหม่โค้กเป็นไงคะยอดขายลดลงก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปซื้อกับทางเป๊ปซี่สั่นสะเทือนไหมเขาก็ต้องออกกลยุทธ์ตามเพื่อเก็บลูกค้าที่เดินไปหาทางเป๊ปซี่และเพื่อให้มาหาเราเนาะหรือเซนทรัลกับเดอะมอลล์อย่างเงี้ยคู่แข่งทางตรงกันเลยเซนทรัลมีมิดไนท์เซลสังเกตได้เดอะมอลล์ตามต้องไหมคะเพราะอะไรทำไมเราถึงต้องรู้ว่าคู่แข่งเราเป็นใครเพื่อจะรู้ว่าคู่แข่งมีอะไรที่เราไม่มีหรือคู่แข่งกำลังจะทำอะไรเราจะได้วางกลยุทธ์รองรับสถานการณ์นั้นที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะคราวนี้เราลองมองย้อนดูของบริษัทเราสิว่าวันนี้คู่แข่งที่เราคิดว่าน่าจะเป็นคู่แข่งที่แบบอาจจะทำให้เราเสียวสันหลังได้เนี่ยมีใครบ้างธุรกิจที่ไม่มีคู่แข่งธุรกิจใครที่คิดว่าตัวเองไม่มีคู่แข่งบ้างคะคิดว่าเราเป็นเจ้าเดียวในตลาดเลยมีไหมไม่มีเนาะเพราะว่าเราต้องลองนึกดูว่าถ้าเราไม่มีคู่แข่งเนี่ยต้องเอะใจแล้วว่าทำไมไม่มีใครทำหรืออาจจะมีแต่เราอาจจะยังมองไม่เห็นเราพยายามดูสิคะว่าใครที่ทำธุรกิจแนวเดียวกันกับเราอย่างนำขายเสื้อผ้านำเข้าอย่างเงี้ยอาจจะไม่มีคู่แข่งทางตรงเลยที่รับตามออเดอร์ตามดีมานด์ลูกค้าแต่เขาอาจจะมีของพร้อมที่จะเสิร์ฟลูกค้าเลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นคู่แข่งเราอาจจะไม่ได้ทางตรงซะทีเดียวนะคะต่อไปนะผู้บุกรุกรายใหม่ผู้บุกรุกรายใหม่คู่แข่งรายใหม่เห็นเราทำธุรกิจไปสักระยะหนึ่งแล้วโหของเราขายดีมากยอดขายปังมากมีแต่ลูกค้าต้องพูดถึงเราประมาณนี้ลองดูสิคะว่าใครที่จะมีแนวโน้มเป็นผู้บุกรุกรายใหม่แล้วเราจะมีวิธีการอย่างไรที่จะป้องกันผู้บุกรุกรายใหม่ให้เข้ามาถึงตลาดมีโอกาสมากไหมที่จะมีผู้บุกรุกรายใหม่เข้ามาสู่ธุรกิจของเราต่อไปนะสินค้าทดแทนใช่ไหมคะในบุลเลตถัดไปสินค้าทดแทนในวันนี้เราทำธุรกิจเราแน่ใจไหมว่าไม่มีสินค้าทดแทนเราคิดว่ามีอะไรที่เป็นสินค้าทดแทนเราได้บ้างคิดว่ามีอะไรมีเป็นสินค้าทดแทนเราได้บ้างคะอย่างน้ำมันอย่างเงี้ยตอนนี้มีสินค้าทดแทนแล้วไหมไบโอดีเซลรถไฟฟ้าหรือคมนาคมขนส่งทางสาธารณะอย่างนี้เป็นต้นอาจจะเป็นตัวบุคคลตัวแทนในหน้าอะไรอย่างนี้เลยก็ได้ที่เป็นสินค้าทดแทนนะคะตัวต่อไปผู้ผลิตมีผลกับเรายังไงสมมติคนที่เปิดบริษัทเป็นสินค้ารับสินค้าซื้อมาขายไปหรือผลิตรองเท้าอย่างเงี้ยเราต้องซื้อวัตถุดิบอะไรบ้างเช่นผ้าแผ่นยางรองเท้ากลิตเตอร์หรืออะไรที่เป็นแอคเซสซอรี่เล็กๆน้อยๆที่จะตกแต่งรองเท้าให้กับลูกค้าถูกต้องไหมคะแล้ววันหนึ่งเกิดเขาแบบไม่ขายเราจะทำยังไงมีโอกาสไหมว่าแค่นี้ก่อนว่ามีโอกาสไหมที่ผู้ผลิตเขาจะไม่ขายของให้เราทำให้เกิดตรงเนี้ยทำให้เป็นอุปสรรคกับเราเอาแค่ว่ามีโอกาสไหมนะคะว่าผู้ผลิตมีผลกับธุรกิจของเรามากน้อยแค่ไหนมีผลทางไหนบ้างและตัวสุดท้ายผู้บริโภคแน่นอนค่ะลูกค้ามีผลแน่นอนกับธุรกิจของเราอยู่แล้วแต่ว่ามีผลอย่างไรบ้างที่จะเป็นแรงผลักดันให้ทำให้ธุรกิจเราอยู่รอดหรือไปไม่รอดเนี่ยลูกค้ามีผลอย่างไรบ้างผู้บริโภคเหมือนกันครับเราขึ้นราคาแล้วผู้บริโภคอยากซื้อเราต่อไหมถ้าเราสามารถขึ้นราคาได้แล้วผู้บริโภคอยากซื้อต่ออันนี้คือข้อได้เปรียบของเราแต่ถ้าเราขึ้นราคาปุ๊บผู้บริโภคเลิกซื้อเลยอันนี้ข้อเสียเปรียบของเราละเรียกว่าผู้บริโภคมีอำนาจการต่อรองกับเราสูงเราวิเคราะห์ตามนี้ครับผู้ผลิตกับผู้บริโภคลูกค้าเราต้องง้อลูกค้าหรือลูกค้าต้องง้อเรา iPhone ใครต้องง้อใครฮะลูกค้าต้องง้อ iPhone ถูกต้องไหมอย่างนี้ iPhone เรียกว่ามีอำนาจเหนือผู้บริโภคโอ้โห Oppo ก็ได้ Oppo ใครต้องง้อใคร Oppo ต้องง้อลูกค้าถูกไหมแสดงว่า Oppo เสียเปรียบลูกค้าอย่างเงี้ยเป็นต้นสำคัญไหมฮะวิเคราะห์5ด้านนี้สำคัญไหม
ถูกไหมฮะเพราะมันมีผลโดยตรงกับกลยุทธ์ของเรา ถ้าเราคิดกลยุทธ์โดยลืมนึกถึงคู่แข่งเกิดอะไรขึ้นฮะมีผลไหมถ้าเราคิดกลยุทธ์โดยไม่นึกถึงว่าผู้บริโภคเขาจะคิดยังไงส่งผลไหมกลยุทธ์ของเราถ้าลืมนึกถึงไปว่ามันมีคู่แข่งเข้ามาง่ายส่งผลไหมนะครับเพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวตอนเราคิดกลยุทธ์ครับเราต้องหยิบ5 เรื่องนี้ไปวิเคราะห์เชิงลึกมากขึ้นนะครับอาจารย์ก็จะไปที่เครื่องมือถัดไปนะฮะเครื่องมือวิเคราะห์ถัดไปเนาะเราวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสอุปสรรคไปแล้วนะที่เป็น SWOT เราวิเคราะห์สิ่งแวดล้อมนะแรงผลักดันนะ5 ด้านนี้ไปแล้วสิ่งต่อไปที่เราต้องวิเคราะห์นะครับอาจารย์เรียกว่าเป็นวงจรชีวิตของสินค้านะครับ Product Life Cycle สินค้า1สินค้าคำว่า Product Life Cycle ให้นึกถึงวงจรชีวิตของสินค้าเหมือนคนวงจรชีวิตของคนโดยเฉลี่ยก็อายุประมาณสัก75 ปี80 ปีวงจรชีวิตของแมลงสาบกี่วันฮะ1 วัน 2 วันวงจรชีวิตความหมายคือเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเนี่ยมันสั้นมันยาวแค่ไหนเมื่อก่อนวงจรชีวิตของคนนะครับโดยเฉลี่ยอายุประมาณ65ก็ดับไปแล้วเดี๋ยวนี้คนอายุยืนขึ้นวงจรชีวิตของคนก็เลยยาวขึ้นเฉลี่ย75 ปีแล้วอีกหน่อยเทคโนโลยีดีขึ้นวงจรชีวิตของคนเขาว่ากันว่าโดยเฉลี่ยคนอนาคตคนอาจจะอายุยืนถึง100 ปีแสดงว่าวงจรชีวิตยาวขึ้นสินค้าก็เช่นกันสินค้ามันมีวงจรชีวิตของมันของบางอย่างอาจจะเป็นซื้อขายได้ตลอดเช่นเป๊ปซี่100 กว่าปีคนก็ยังกินเป๊ปซี่อันนี้เรียกว่าวงจรชีวิตยาวแต่ของบางอย่างออกมาปั๊บหายไปจากตลาดละเยอะไหมเยอะมากดังนั้นสินค้าของเราครับคิดว่าวงจรชีวิตมันสั้นหรือยาวลองประเมินสิวงจรชีวิตของเราสินค้าตัวนี้ออกมา1 รุ่นออกมา1 ลายออกมา1 แบบออกมา1 โปรดักต์มันจะอยู่ได้นานแค่ไหนขายได้นานแค่ไหน6 เดือน1 ปีหรือ5 ปี3 ปีลองประเมินนิดนึงเราควรจะต้องออกสินค้าหรือออกรุ่นใหม่ๆทุกๆเท่าไหร่ทุกๆ6 เดือนต้องมีรุ่นใหม่ออกมาแล้วทุกๆ1 ปีต้องมีการปรับรูปแบบของโปรดักต์และแอปพลิเคชันออกมาแบบนี้ปุ๊บมันสามารถอยู่ได้นานถึง3 ปีเลยไหมหรือว่าดูแล้วเนี่ยทุก6 เดือนต้องปรับรูปแบบปรับแอปพลิเคชันปรับเวอร์ชันมันลองวิเคราะห์ทางนี้ Market Space ของเราใช่ไหมซื้อมาขายไปตรงเนี้ยที่เราคิดเอาไว้กลยุทธ์เนี่ยเราใช้กลยุทธ์นี้ได้นานแค่ไหนหรือเราต้องปรับมันต้องปรับรูปแบบตลาดเราทุกๆ6 เดือนทุกๆ1 ปีไหม Amazon ปรับอยู่ตลอดนะเดี๋ยวก็ปรับตรงนู้น Facebook ปรับอยู่ตลอดเนาะใช่ไหมเพราะว่าไม่งั้นคนก็ไม่ใช้แล้วของเราลองวิเคราะห์ฮะว่ามันอยู่สั้นหรือมันอยู่ยาวนี่คือเรียกว่าเป็นประเมิน Product Life Cycle ครับวงจรชีวิตสินค้าเราต้องรู้ครับว่าสินค้าของเราอายุมันอยู่ได้นานในตลาดได้นานหรือเราต้องปรับมันบ่อยๆซับไทยครับหนังซับไทยเป็นไงฮะต้องมีการปรับรูปแบบคิดว่าจะเปลี่ยนนานแค่ไหนก็ได้ครับ4-5 ปีเปลี่ยนทีนะครับปีต่อปีก็ได้ก็แสดงว่ารูปแบบนี้เราก็อยู่ปีต่อปีเราก็จดเอาไว้เขียนเอาไว้ว่า Life Cycle Product Life Cycle ของเราตั้งเอาไว้1 ปี1 ปีเราจะปรับหน้าเว็บทีเราก็จดเอาไว้ให้เรารู้แค่นั้นครับว่าไลฟ์ไซเคิลของเรายาวหรือสั้นอันนี้ครับคือสิ่งที่เดี๋ยวเราจะต้องมาวิเคราะห์ครับเพราะไลฟ์ไซเคิลยาวกลยุทธ์มันก็จะแบบหนึ่งถ้าไลฟ์ไซเคิลสั้นกลยุทธ์ก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับนี่คือการวิเคราะห์วงจรชีวิตของสินค้าเราให้รู้ว่าสั้นหรือยาวนะครับคำว่าสั้นหรือยาวคือเราสามารถกำหนดได้หรือว่ามันมีปัจจัยภายนอกมาเป็นตัวกำหนดอย่างโทรศัพท์อย่างเงี้ยปัจจัยภายนอกมากำหนดให้ไลฟ์ไซเคิลมันสั้นต่อให้โทรศัพท์เราดีเราบอกว่าเราจะใช้ขายรุ่นนี้3 ปีแต่คู่แข่งเปลี่ยนทุกปีอันเนี้ยเราก็ไม่สามารถจะยืนได้หรือยืนได้แต่ต้องรับได้ว่าลูกค้าจะลดลงปีที่2จะขายได้น้อยกว่าปีแรกปีที่3จะได้ยิ่งขายได้น้อยลงเราต้องรู้ครับแต่ถ้าเรากำหนดได้เองคู่แข่งเราน้อยเราอยากจะให้สินค้าตัวนี้เมล็ดกาแฟที่เราวิจัยขึ้นมาครับเมล็ดกาแฟที่ดื่มแล้วตาสว่างได้10 ชั่วโมงสมมุตินะไม่มีทางคู่แข่งไม่มีทางได้ขนาดนี้แน่นอนแล้วเราตั้งใจว่าเราจะขายสินค้านี้5 ปีอีก5 ปีไม่มีใครมาทดแทนแน่ก็ไลฟ์ไซเคิลของเมล็ดกาแฟเราอยู่ได้5 ปีแต่เราก็ต้องไปวิจัยนะว่าจะให้กาแฟมันตาสว่าง10 ชั่วโมงเนี่ยต้องเสริมอะไรเข้าไป